สวัสดีครับวันลุงอุ๋ยลุยกินเที่ยวครับผมพอดีลุงอุ๋ยได้แหนมหมูยอนะครับหมูยอจาก FC นะครับเป็นขายอยู่ที่กาด89พลาซ่านะครับ FC แทนนะครับลุงอุ๋ยขอบคุณด้วยนะครับเตียนเอาหมูยอมาให้ลุงอุ๋ยนะครับลุงอุ๋ยเลยจัดการจะยำครับยำหมูยอครับวันนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้เห็นหน่อยครับเบอร์โทรมีนะครับใครสนใจสั่งได้นะครับถึงปีถึงส่งนะครับน้องแทนนะครับน้องแทนขอบคุณมากนะครับนี่หมูยอเนาะส่วนหมูนี้ไก่มีลุงอุ๋ยจะใส่หอมหัวใหญ่นะครับหอมหัวใหญ่อันนี้มะเขือส้มหรือมะเขือเทศเนาะอันนี้เป็นขึ้นช่ายเดี๋ยวจะใส่อันนี้เลยครับอันบะแตงนะครับแล้วก็อันนี้ก็มะนาวนะครับมันมีพริกกับหอมขาวนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำตาลนะครับผงนัวน้ำปลาครับผมว่าแล้วเราทำน้ำยำกันก่อนดีกว่าครับมาทำน้ำยำกันครับเอาพริกกระเทียมเนาะวันนี้ลูกจะโขกกันนะครับจะตำเอาใส่พริกใส่กระเทียมบอกเผ็ดล้ำนะครับเผ็ดล้ำแล้วมันแบบให้ล้ำครับเผ็ดอ่ะเอาละครับใส่เมื่อกี้แล้วก็น้ำตาลใส่เลยครับน้ำตาล1 ช้อน2 ช้อนครับออกส้มหวานเนาะครับผงชูรสครับหรือผงนัวนะครับใส่ไปเลยครับโขลกเลยครับโขลกด้วยกันเลยน้ำยำเฮานะครับที่เปิ่นขายท่านเปิ่นสำเร็จมาแล้วเนาะนี่ของลุงอุ๋ยจะทำแบบนี้นะครับเอาละครับใส่น้ำปลาครับเอาละครับน้ำปลานิดหน่อยเนาะน้ำปลาเสร็จแล้วมะนาวครับใส่มะนาวไปหอมใส่มะนาวไปน้ำยำเขาครับดูหรอจะได้หรือยังน้ำยำเขาเด็ดครับเอาละได้น้ำยำแล้วได้น้ำยำแล้วลุยลืมบอกไปว่าน้องเพื่อนเอาหมูยอไข่เค็มมาให้นะครับขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับมาเอาไปย่ำกันเลยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ซอยเลยไข่เค็มหมอครับลุงอุ๋ยเคยจิ้มแล้วครับลำอยู่ของน้องน้องแทนนะครับครับผมได้ประมาณนี้ซอยตามใจชอบนะครับอย่างได้ก็ได้ครับบางๆกินเองนะครับผมต้องมีลวดลายอย่างนะครับผมต้องประดิษฐ์ประดอยลวดลายอย่างเนาะนะครับไข่เค็มหมูยอไข่เค็มเนาะน้องบอกว่ามีหลายรสนะครับหลายรสชาตินะครับลุงอีกจำมาได้เนาะเอาแล้วครับใส่เลยใส่ภาชนะไว้ใส่ไว้ปึ๊บซอยแข็งครับใส่ปลาแตงตัวเอาละครับเขือส้มเนาะใส่เขือส้มปึ๊บสูตรไผ่สูตรมันเนาะครับหอมหัวใหญ่ครับ
ตะอี้กับปอแล้วครับกินคนเดียวเนาะง่ายๆครับเดี๋ยวลุงอีจะใส่ลูกโดดให้หน่อยซอยใส่ลองไปทำดูครับเพื่อนๆเอาละครับเสร็จแล้วน้ำยำครับน้ำยำราดเลยเอาละครับมนุษย์ครับคราวนี้กับมนุษย์เลยยำบางทีนะครับที่เปิ้ลขายฮะน้ำจะเยอะนะครับเพราะว่าผมเปิ้ลทำขายเนาะเปิ้ลทำเยอะๆหน่อยของเฮาอีกแล้วครับแค่นี้ก็หอมแล้วครับเอาละครับขึ้นช่ายครับใส่ขึ้นช่ายครับเลยสูตรไผ่สูตรมันนะครับต้องไปเนี่ยดูบางคนเปิ้ลก็ซอยเนาะน้ำยำเปิ้ลซอยเอาบางคนเปิ้ลใส่หอมดองนะครับลุงอุ๋ยบะไส้นะครับดูสิง่ายๆเอาละครับเพื่อนๆกินกระยาฆ่าเชื้อแรงนี้เนาะเหมาะแล้วเนี่ยอร่อยครับว่าแล้วง่ายๆครับบ้านๆเขาเนี่ยง่ายๆลองไปทำดูครับลองไปทำดูครับเพื่อนๆหน้าตาว่าแล้วเราไปจิ้มกันดีกว่าปะถึงเวลาจิ้มแล้วครับเพื่อนๆยำหมูยอของ FC แทนนะครับเปิ้ลขายอยู่ที่89วันจันทร์วันพุธนะครับขอบคุณมากที่นี่ลุงอุ๋ยมาลุงอุ๋ยยำเพิ่งกินเลยยำเพิ่งพอข้ามมาแรงมากับยาฆ่าเชื้อหน่อยครับอร่อยครับหมูยอก็อร่อยครับเอามายำก่อนเพิ่มอรรถรสไปส้มหวานเผ็ดน้อยๆขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับอร่อยครับลองไปทำดูครับง่ายๆกินเล่นก็ได้กับแก้มก็ได้ครับข้ามมาแรงมาก็ให้เป็นกับแก้มก่อนปิดคลิปไม่สนับสนุนให้ดื่มนะครับแต่ว่ามันก็มีพ่องนะครับทำงานมาอีกนิดหน่อยมาก็เสียสักหน่อยหายมักเผ็ดกับใส่เผ็ดแล้วนะหายมักส้มกับจำยังอีกใส่ไปกลางกึ่งก่อนปิดคลิปครับอร่อยครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับรู้ว่าคลิปหน้าจะมีอย่างสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามFC ใหม่ที่เข้ามากดกระดิ่งกดติดตามลุงอยู่ด้วยนะครับกดระฆังติ๊งๆกระดิ่งติ๊งๆเป็นสัญญาณเตือนเนาะเอาละครับว่าแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ